สวัสดีครับพวกเราช่อง AN อีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับเรามาถึง EP นี้นะครับมาเลือกไม้กันเลยนะครับนะลงตัวที่ตัวไหนตามผมมาเลยครับแล้วก็รับแรงได้พอสมควรนะครับทีนี้เลือกไปเลือกมานะครับมันก็มาจบที่ไม้ OSB นะครับนะก็ดูว่าทั้งราคาด้วยทั้งน้ำหนักด้วยอะไรด้วยนะครับนะแล้วก็รับแรงเนี่ยมันโอเคครับมันลงตัวนะครับนะก็ในที่นี้เนี่ยผมเลือกขนาด15มิลนะครับนะ15มิลราคาเขาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับนะได้นะครับนะข้อดีนะครับนะก็คืออย่างที่ว่าแหละครับราคาประหยัดนะฮะเมื่อเทียบกับไม้อัดตัวอื่นนะครับนะแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับนะค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีนะครับส่วนไอ้เรื่องกันน้ำไม่กันน้ำนี่นะครับมันกันได้ณระดับหนึ่งนะครับนะแต่ว่าไม่ได้กันได้ทั้งหมดนะครับนะก็คือมันโดนพูดง่ายถ้าเราไปปูข้างนอกนะครับมันจะบวมนะฮะมันจะโดนน้ำแล้วมันจะบวมนะครับนะห้ามเอาไปใช้กับงานภายนอกนะครับนะซึ่งไม้อัดตัวนี้เนี่ยเหมาะสมกับงานฝ้างานผนังอะไรพวกนี้นะครับนะกั้นห้องกั้นอะไรนะครับนะมันจะดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนเรื่องการติดตั้งนะครับนะไม่ยากเลยครับตัวนี้นะครับนะการติดตั้งเนี่ยสามารถยิงน็อตใส่กับโครงเหล็กหรือว่าโครงปูนได้เลยนะครับนะง่ายเลยครับส่วนเรื่องความสวยงามของเนื้อไม้นะครับนะมันจะเป็นเนื้อไม้ที่ไม่เรียบนะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเอางานเรียบนะครับผมแนะนำไปอันอื่นเลยนะครับไปไม้ตัวอื่นนะฮะแต่ถ้าต้องการความดูแบบคลาสสิกอะไรพวกนี้ดูแบบดูเป็นแนวกันที่นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับนะก็โอเคเลยครับโอเคกับไม้ตัวนี้เลยนะครับแต่ว่าเราต้องลงยูดีเทนด้วยนะครับนะไม่อย่างนั้นมันจะเป็นเสี้ยนๆนะฮะส่วนเรื่องกันไฟไม่กันไฟนะครับตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่กันนะครับนะไม่กันไฟนะครับแต่ว่าไฟจะติดช้ากว่าไม้ที่เป็นไม้ตัวอื่นนะครับเช่นเอาไม้ตัวเต็มๆเนี่ยนะครับไม้ธรรมดาเลยนะครับไม้แบบไม้จอยอะไรพวกนี้นะครับนะกับตัวนี้นะครับไปใส่ของไฟพร้อมกันนะครับไอตัวไม้จอยจะไปก่อนครับนะส่วนในไม้เนี้ยยังไม่ติดเลยนะครับนะเท่าที่ผมลองมาเองนะครับนะส่วนเรื่องการ UV การงานกลางแจ้งนี่มองข้ามไปได้เลยครับนะไม่ลงกับไม้นี้เลยนะครับนะถ้าเลือกไม้ที่ถูกใจได้แล้วนะครับนะยังไงก็ใช่ครับนะ